กดดันไหมเหรอครับแอบกดดันเบาๆเนาะของผมกดดันอยู่เลยครับถึงแม้ว่าตัวละครคุณต้องรักจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากแต่คุณพีทไม่ใช่ครับทุกคน ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะง่ายทุกคนแต่ว่ามันยากมากเลยอะท้าทายมากครับอยากบอกว่าใต้น้ำเนี่ยทุกคนสวยมากๆสวัสดีครับพวกเรานักแสดงจากต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series ครับสวัสดีครับผมฟอร์ดพิธิพงศ์ครับรับบทเป็นมหาสมุทรครับสวัสดีครับผมพีวสุธรรับบทเป็นคุณต้องรักครับผมครับผมเข้าฉากด้วยกันบ่อยไหมเรียกได้ว่าทุกคิวที่ออกกองก็มีเข้าด้วยกันมีแค่1 ถึง 2คิวเพราะว่ามันเป็นโลเคชั่นที่ไม่มีคุณต้องรักครับผมจำได้ว่าแค่นั้นเลยที่เหลือก็คือเข้าด้วยกันหมดมีได้หรอที่ไม่ต้องรักมีนึกก่อน TikTok แต่คิดว่าแต่เข้าด้วยกันเยอะมากทุกคนเตรียมความพร้อมก่อนเข้าฉากเหรอครับที่จริงอ่ะพวกเราเนี่ยเตรียมความพร้อมกันมาหมายว่าในพาร์ทของการเวิร์กช็อปเนี่ยอ่านบทเวิร์กช็อปออริทัวร์แบบมาพร้อมกันระดับหนึ่งแล้วเข้าฉากมันเป็นการรีเช็คการบ้านเนาะรีเช็คการบ้านในการเข้าฉากซึ่งก่อนเข้าฉากจริงๆอ่ะก็จะมี acting coach มีพี่เมย์คอยบีบอีกทีเข้าฉากเนี่ยก็จะเตรียมความพร้อมได้เลยใช่ครับนอกจากนั้นก็คือหลังจากเวิร์กช็อปเสร็จแล้ววันก่อนที่จะมีถ่ายสมมติว่าพรุ่งนี้จะต้องมีถ่ายคิวนี้นะถ้าเกิดของผมเองอะผมจะเตรียมการบ้านก็คือจะจดพวกรายละเอียดอารมณ์ก่อนเข้าซีนเจออะไรบ้างในคืนก่อนที่จะมาถ่ายครับเพื่อเหมือนเป็นการรีแคปตัวเองว่าโอเคจะต้องเตรียมอารมณ์อะไรบ้างก็เป็นการจำบทไปในตัวด้วยกดดันไหมเหรอครับแอบกดดันเบาๆเนาะเรื่องของการคาดหวังแหละนะว่าทุกคนจะคาแรคเตอร์ใหม่จะเป็นยังไงของฟอร์ดพีทหรือว่าทุกคนจะชอบคาแรคเตอร์ใหม่ที่ฟอร์ดพีทเล่นหรือเปล่าแต่ถ้าพาร์ทการถ่ายทำเนี่ยพูดเลยว่าไม่กดดันตัวเองเลยอยากแบบปล่อยให้จอยที่สุดเพราะรู้สึกว่าถ้าเราความกดดันในการเล่นซีรีส์เข้าไปในซีนเนี่ยหมาสมุทรก็จะกดดันซึ่งไอ้หมุดมันไม่คิดความกดดันนี้อยู่แล้วก็เลยเป็นยังไงครับของผมกดดันอยู่เลยครับถึงแม้ว่าตัวละครคุณต้องรักจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากแต่คุณพีทไม่ใช่ครับทุกคน เพราะว่ามันเป็นซีรีส์เรื่องใหม่ด้วยซึ่งแบบมันเป็นบทของพวกเราที่ต้องเป็นบทนำมันก็เลยทั้งเรื่องก็คือจะมีแต่มหาสมุทรกับคุณต้องรักถึงแม้ว่าจะมีวีวีกับไข่มุกเข้ามาแต่เหมือนเราด้วยความที่แบบเราเป็นรุ่นพี่เมื่อเทียบกับ2คนนั้นก็เลยแบบว่ามีความคาดหวังอยู่สูงแล้วก็อยากจะให้ผลงานชิ้นนี้ออกมาดีที่สุดแล้วก็เป็นไปตามที่พี่เมย์หรือว่าพี่เนยเนี่ยคาดหวังเอาไว้ครับจริงๆคิดถึงบรรยากาศออกกองมากผมแบบเนาะเราออกกองครั้งสุดกันเมื่อแบบจำได้2 ปีบวกๆเลยใช่คือชอบบรรยากาศออกกองมากยิ่งได้เข้าคาแรคเตอร์ยิ่งได้เล่นด้วยกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบนี่แหละคือบรรยากาศที่เราแบบคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามีความสุขมากการออกกองแบบแฮปปี้ทุกครั้งที่ได้ตื่นเช้าตี 5ไปกองนะสนุกมากคือจำได้ว่ามีพี่ในค่ายเคยบอกว่าตอนที่ถ่ายเรื่องบรรยากาศรักจบเนี่ยพาร์ทซีรีส์ถ่ายจบไปแล้วแต่เดี๋ยวหลังจากเนี้ยมันคือการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เหมือนเดิมนะซึ่งฟีลการทำงานมันไม่เหมือนกันคือตอนนั้นเราไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรแต่เหมือนแบบพอสัมผัสมาประมาณเกือบ2 ปีหลังจากที่ถ่ายซีรีส์เรื่องแรกจบแล้วโอเคเรารู้แล้วว่าพาร์ทของการทำงานอีเวนต์ต่างๆได้เจอพี่แฟนคลับมันก็เป็นอีกมูดนึงแต่พอเหมือนเราได้ทำไปนานๆนะทุกคนมันก็มีฟีลที่แบบมันคิดถึงบรรยากาศกองคิดถึงโมเมนต์ที่แบบต้องตื่นตี 5มาอยู่กับบทตัวละครของตัวเองตั้งแต่เช้าถึงกลางคืนอีกอย่างก็คือรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งเพราะว่ามันเป็นบทใหม่ด้วยแล้วก็เหมือนเราแบบได้อัพสกิลมาจากเรื่องแรกด้วยครับผมชอบฉากใต้น้ำทุกซีนเลยรู้สึกว่าสนุกที่ได้กระโดดน้ำรู้สึกว่าแฮปปี้ทุกครั้งที่ได้กระโดดลงไปถ่ายในน้ำอะไรอย่างเงี้ยอยากบอกว่าใต้น้ำเนี่ยทุกคนสวยมากๆแต่ผมฉากที่ยากเนี่ยมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งเป็นฉากที่แยกจากกันนิดหน่อยเป็นฉากนั้นมันมีความยากด้วยสภาพแวดล้อมใช่แล้วสภาพแวดล้อมฉากนั้นเป็นฉากที่รู้สึกว่ายากที่สุดเพราะว่ามันคอนโทรลอะไรไม่ได้เลยสำหรับผมยากที่สุดน่าจะเป็นซีนกินข้าวครับเพราะว่าคุณต้องรักไม่ค่อยอยากกินข้าวเท่าไหร่แล้วเล่นกับตัวคือถ้าเกิดพูดถึงซีนที่ยากจริงอ่ะซีนหนึ่งผมมีเยอะคาดหวังไงอยากให้ออกมาดีซีนหนึ่งคือดำน้ำที่ฟอร์ดบอกเดี๋ยวอยากให้ทุกคนได้เห็นก่อนว่าซีนใต้น้ำอ่ะเหมือนเราจะต้องใช้ทักษะของการดำน้ำสกูบ้าจริงๆแล้วซึ่งแบบว่าทักษะก็ส่วนหนึ่งแล้วพอเราลงไปใต้น้ำอ่ะมันเป็นอะไรที่เรา
มันแปลกใหม่มากแล้วก็มันหลายๆอย่างคือมันอันคอนโทรลซึ่งเราจะต้องใช้เรื่องของการสื่อสารความเชื่อใจการทักษะสูงมากในการถ่ายซีนได้นานก็อยากให้ทุกคนได้ดูซีนนั้นจริงๆครับซีนที่ชอบผมขอเลือกเป็นทุกซีนที่ได้เจอกับทุกๆคนได้เจอกับตัวละครเยอะๆรู้สึกว่ามันเป็นมวลความสุขมวลความสนุกสนานที่เกิดขึ้นภายในเรื่องครับเหมือนหรือต่างไหมหรอถ้าพูดในแง่ของอายุเนี่ยเหมือนเป๊ะนะมันใกล้ๆกันแต่เรื่องอุปนิสัยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่เอ้ยเหมือนวะไอ้หมุดอะเหมือนแต่รู้สึกว่าพี่พีคุณต้องรักอะมีความไม่เหมือนกันอยู่ใช่ไหมมีความแบบไม่เหมือนกันอยู่ในเรื่องของอุปนิสัยบางอย่างอะไรใช่พี่อายุอ่อนกว่านิดนึงก็ตามก็ได้ครับ คือคุณต้องรักเนี่ยจะมีความสเปนอะมีความสเปนแบบไม่คิดชีวิตอะแบบฟุบไอพีเนี่ยเป็นคนมีความละเอียดรอบคอบกว่าคุณต้องรักในการใช้เงินโอ้เหมือนเป็นคำชม ไม่คือรู้สึกว่าที่เหมือนก็ของตัวเองก่อนน่าจะเป็นเรื่องของสามารถอยู่คนเดียวได้สามารถอยู่คนเดียวได้โดยที่แบบว่าไม่เหงาเพื่อนเท่าไหร่แล้วก็เรื่องอื่นก็คือเรื่องของการใช้เงินที่พูดมาก็ถูกแต่ก็รู้สึกว่าถ้าตัวเองแบบมีขนาดคุณต้องรักเนี่ยถ้าเกิดอยากได้อะไรก็น่าจะแบบใช้ตามความชอบเหมือนกันส่วนของมหาสมุทรนี่รู้สึกว่าเหมือนอยู่สูงนะทุกคนอยากให้ทุกคนลองเทียบต่อให้แบบเราสองคนไม่พูดอะระหว่างฟอร์ดกับมหาสมุทรคือมันมีความคล้ายกันเยอะมากแน่ๆที่ทุกคนน่าจะเห็นออกมาก็คือความเด็กความสนุกความแบบเอาใจใส่ทุกคนหรือแม้กระทั่งแบบว่าสามารถแบบเหมือนพอไปอยู่ตรงไหนอ่ะมันเป็นมวลพลังบวกมวล energy ที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกแบบสนุกทุกครั้งที่ได้เจอมหาสมุทรหรือฟอร์ดเหมือนคลื่นในทะเลนี่พูดอย่างนี้มีทั้งวันที่คลื่นมันเรียบมีทั้งวันที่คลื่นมันสูงมีทั้งวันที่คลื่นมันวนอยู่ตรงนั้นมีทั้งวันที่น้ำมันนิ่งไหลลึกผมว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ครบรสเนาะเป็นความสัมพันธ์ที่มันครบรสเริ่มด้วยอะไรที่มันหวือหวาแล้วค่อยสมูทแล้วก็หวือหวาอีกแล้วก็สมูทมันสำหรับผมมาเป็นความสัมพันธ์ที่มันเลวร้ายมากเลยแล้วก็สุดท้ายแล้วอ่ะเขาจะลงเอยกันยังไงเนี่ยผมอยากฝากทุกคนไปดูมากเลยครับใช่ครับผมรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่แปลกใหม่ตัวเองไม่เคยเจอทุกคนลองเทียบระหว่างเริ่มมาด้วยตัวละครคุณต้องรักที่เป็นชูการ์เดดดี้เป็นตัวละครที่จ่ายตังค์เพื่อเจอเพื่อนตลอดโดยที่เราไม่เคยเชื่อเรื่องความรักจริงๆเลยแต่กับมีคนคนนึงที่แบบทำไมอ่ะเราเป็นแค่คนแปลกหน้าแต่ทำไมถึงแบบเข้ามาแบบรักเราจริงๆเปิดเหมือนแบบว่าใช้ใจเข้าหาเราแล้วที่มาถึงแม้ว่าเราจะผลักใส่เขาออกเขาก็ยังอยู่ตรงนั้นน่ะจนสุดท้ายแล้วแบบเฮ้ยกำแพงที่เราสร้างขึ้นมาแบบหนาแล้วมันสูงมันใหญ่มากอ่ะมันแตกออกผมรู้สึกมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบที่มันแปลกใหม่มากแต่ก็อยากให้ทุกคนติดตามว่าอีกำแพงอันนี้เนี่ยมันจะแตกออกได้ยังไงน่าสนใจมากขอฝากด้วยนะครับทุกคนต้องรักมหาสมุทรเลิฟซีรีส์ครับซีรีส์นี้บอกแล้วเป็นซีน้ำดีอีกหนึ่งเรื่องของทางรีเมวายเลยนี่ครับผมอยากบอกว่าขั้นตอนการเตรียมตัวเนี่ยเราเตรียมตัวกันอย่างแบบทุกทีมแม้แต่นักแสดงเบื้องหลังพ็อปภาพช่างแต่งหน้าช่างทำผมทีมซักทุกทีมเนี่ยเตรียมความพร้อมมากแล้วอย่าบอกว่าตอนถ่ายเนี่ยทุกทีมเต็มที่มากๆกับการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้นะทุกคนแล้วทุกฉากบอกเลยว่าสวยมากๆใช่ครับก็ขอฝากเหมือนกันเพราะรู้สึกว่ามันเป็นเมสเสจใหม่ๆที่พี่เมย์หรือว่าพี่ๆในค่ายทุกคนเนี่ยอยากจะส่งให้กับคนดูว่าความรักรูปแบบเนี้ยที่คุณต้องรักหรือมหาสมุทรเจออยู่มันเป็นรูปแบบไหนซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะมีความรักที่คล้ายๆกันหรือแบบว่ามันทัชใจคนดูเหมือนกันก็ขอฝากด้วยนะครับทั้งต้องรักมหาสมุทรและวีวีกับน้องไข่มุกด้วยนะครับทุกคนน่าจะได้ทั้งความสนุกความสุขเฮฮาความเศร้าและมันก็คือซีรีส์หนึ่งที่แบบใกล้เคียงกับชีวิตของพวกเรามากที่สุดอีกหนึ่งเรื่องเลยก็ขอฝากด้วยนะครับครับผมก็ขอฝากซีรีส์ต้องรักมหาสมุทรเลิฟซีเดอะซีรีส์ด้วยนะครับตอนแรกเนี่ยออนแอร์วันที่9มิถุนายนนี้ทางช่อง GMM 25เวลา 4 ทุ่มครึ่งครับผมครับผมและดูออนไลน์นะครับเวอร์ชันอันคัทนะครับได้ที่เวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับทางแอป RCE และเว็บ iq.com นะครับที่เดียวเท่านั้นแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายครับคุณต้องรักมหาสมุทรคุณต้องรักผม